พามาลายามอารมณ์เจยมาจุลาไหลลงน้องเนามีใจใครต้องเต้าเข้าสู่ในดงสบายเอาทองเข้าดงป่าไม้จวนเอานายสหายเปื้อนไก่ไปเป็นกูดูกอยลมพัดไม่หล่นใบซอยซอยเลี้ยวพอดูน้อยเป็นเหมยหมอกคุมเนี่ยปลาเฮ็ดตีเฮามาเอาตะมือเนี่ยปลาพะกูดต้องปลาพะแก่ดุ่มเนาะพร้อมเดียวแล้วแต่ปีนี้แห้งแรงขนาดนักปีนี้มีน้อยมากมาหัวเป็นเพราะอากาศก่อนแต่น้ำฝนดีมากเลยนะกระเพาะกระช่องนี่แล้วดูการเดี๋ยวก็ห้อนๆหนาวๆเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ฝนมาจ้ำเดี๋ยวก็แห้งแรงครับแล้วก็ออกมาเหมือนเห็นตั้งหากของกินเขียมลงที่ทุกวันละหาอย่างกับปะปีนี้เนี่ย มันจะแห้งแรงขนาดก็ตัวว่ามาหน้านะก็ได้ข่าวมาเหมือนกันนะว่าก็ปีนี้ที่พอห้อนก็ปีแล้วแม่นแล้วก็ฝนดีใช่แต่ไฟปีนี้ทำแบบนี้แต่ปีแล้วนี่ยังขึ้นแล้วไฟปลามีเฮ็ดกับมีนะเขายำรักยึดกันก็ล่ะมาหันนี้แล้วว่าปีแล้วก็ไฟไหม้แบบดีเฮ็ดไม่หมดออกเลยแต่มันต้องมีองค์ประกอบอย่างหลายอย่างเพราะปีนี้น้ำฝนปีแล้วไฟเยอะแต่ฝนมันมีไงปีนี้ฝนมีไฟมันมีแล้วยังไงออกอยู่ฮะออกอยู่แต่มันคือว่ายิงเขาเผาตัวใดน่ะเฮ็ดมันน่ะมันจะออกนะเจ้าก็คือว่ามันเหมือนกับเชื้อราเนาะเฮ็ดต้องพึ่งใบไม้ถ้ามันมีใบไม้เฮ็ดก็จะมาเกิดเพราะเวลาฝนตกมาใบไม้ยิงหนาตัวใดเฮ็ดจะยิงออกเยอะเพราะว่ามันเป็นการมัดบ่มเชื้อราไว้ในพื้นดินนะเจ้าแล้วปุ๊บเนี่ยเฮ็ดมันถึงจะเกิดเจ้าแต่บางทีไฟป่าที่เกิดขึ้นเป็นเหมาว่าหมูหาเฮ็ดเนี่ยตัวดีอย่าปลาเฮ็ดดำปลาเห็ดดำแล้วก็มันจะเป็นห้วยเล็กๆอยู่หั่นเนี่ยมันก็เดี๋ยวเราไปพออย่างกินแต่น้ำมันไหลแล้วเด้อตัวนี้จากหลงดีนะคือแบบว่าไอ้นี่สุดฤทธิ์เหรอหมดส้มกับนี้นะแล้วแบบไฟแล้วเอาหน้าไหนเนี่ยหน้าเมษาก็มาไฟหน้าน้องใหม่จะมูตียาม่วนก่อนเขาจะม่วนก็ไปเก็บมาขายเลยเนี่ยจะหลายได้ตัวคนปลาตัวไปเอาก็ได้เหรอก็เครื่องไปถึงตีเนี่ยขึ้นละจ้าขึ้นโยเหยมันขึ้นหน้าต่างบ้านผู้ชายผิดว่าเล่นเนาะตัวอีอย่างใดเตือนตายเฮ้ยจ้ะชีวิตก็เคยเข้าป่าเข้าดอยจะปากันยามเข้าดงป่ากว้างสิ่งของได้ดีมีหลายสวะสวางจะได้ลวดล่วงทกทางเอามาขอเตผ้าไทยป่าไม้ลูกขาจุงได้คุณนาผานี้จิ้มโดยปงปันอำนวยจุยปกห่มตุ่มพอไว้เตบเต้าด่านดาวไพสันจุงได้ปงปานอันสิ่งหาได้เป็นของลับล้อมเลี้ยงต้องเลี้ยงใส่ได้จากป่าไม้พานา
สิลงทุนแรงซอสาแหวงหาสมภาธนาอย่าได้ขัดข้องลวดช่วยคุ้มของสองข้าหมอนน้อย เปิ้นว่าไปกันเนี่ยไปน้ำได้จำได้อย่างไปปลานี่คือลำได้หาบได้เห็นมาตายแล้วใช่ไหมเนาะ ก็ว่ามันได้ยังล่ะกะ เนื้อ ยัง แต่ หัน นะ นะ ทางที่ แล้วก็มันยังถ้าไปเอาอะอย่างกับบาดเจ็บใครได้แบบว่าก็มีข้อกังวลอยู่ก็คือว่า ออกมาถ้ามาจะเอใส่ไฟปลาเนี่ยกับอันหมูปลาไหม้เนี่ยเข้าเจ้าก็กลัวอยู่นะบางเตือกลัวเปิ่นเพิ่งเอาออก ไปที่ไหนก็มีแต่ความเสี่ยงความอย่างมดตะกูยางเนาะท่อก็ ก็ท่ออยู่อู้ถึงหากินยังกำได้เนาะเห็นไหมซ้ำให้ถ้าเหลืองไฟปลามาซ้ำให้นี่ถ้าเข้าไปปุ๊บถ้าเกิดไฟไหม้ปลาออกเอาออกมาจับช่วงไฟไหม้ก็จะกลายเป็นว่าเปิดกระฟอเข้ามาแล้วนะเพราะข้าเจ้าก็เคยโดนมาแล้วนะเปิดไปอันสืบสวนสอบสวนไปถึงบ้านเลยนะตอนนั้นน่ะตำรวจไปถึงบ้านเลย แล้ว นะ อันเล่นนะ ไปสืบประวัติว่าเขาได้ใจปลาโซนไหนเป็นโซนไหนเนี่ยแล้วก็กลายเป็นว่า อันอย่างก็เหมือนมองเขาอ่ะเขาเนี่ยเป็นคนไปเผาปลาอีเนี่ย ตรงนั่นเป็นร้อยต่อเป็นก็มีสองปลามันก็ปลา แม่น ชุมชนกับปลา ถูกต้อง นี่มันก็ เจ้า อุทยานมันก็ แม่น อุท ที่เขา ยา เดิ น นไป เนาะ ครั้งแรกนะเป็นปลาชุมชน อืม ที่เขาเดินมาตั้งที่สองเนี่ยคือปลาลอยต่อ ปลาที่เขาไปซ่อคิดคนแล้วก็ซ่ออย่างก็จำพวกพักอย่างนั้นคือเป็นปลาอุทยาน อ๋อ เนาะ ไม่ใช่ที่เขาชอบพักนะเป็นปลาชุมชนนะ อ๋อ สบายใจอันนั้นอ่ะ อืม แต่ถ้าว่าฟังติมาเอาตองก็เอาข้าวกล้วยที่อันน้องจังไปเอาน่ะ อือฮึ นั่นเนาะมันจะเป็นปลาเขตอุทยานแห่งชาติเนี่ย อืม ซึ่งข้อห้ามอุทยานแห่งชาติมันมีนักแล้วก็มันก็ยังคุมเครืออยู่นะเพราะเปิดไม่ได้ประกาศเป็นหลักการว่า จะห้ามหากะหรือว่าอย่างแต่ถ้าห้ามหามได้ที่สุด เปิดจะอนุรักษ์อย่างต้นน้ำมันก็ แม่น เรียกว่าสตั๊ดอีเนาะสตั๊ดก็มีอย่างพ่องนะฮะ หมูปลา เลนอีกหมูปลาก็เยอะแยะ เห็นเจ้าแล้วก็กวาง ตอนนี้ไปหาปลานะก็มีอย่างหลายๆอย่างที่เข้ามาเป็นผลกระทบทั้งอย่างก็ปลากับไข่มีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็น้ำคุณแถมแล้วก็อย่างก็หมูทางคุณนำชุมชนก็ห้ามบ่ให้เขาไปตั้งจำน้ำคุณนี่ก็คือแปลว่าเขาไปตั้งจำเนี่ยเปิ้นอย่างก็มองว่าอย่างก็เขาไปกระสอกน้ำสอกอย่างเปิ้นที่น้ำคุณน้ำอย่างน้ำนี่ไหลเข้านี้ก็แน่ในต่อมาได้อย่างชานจะอีห้ามเขาไปตั้งถ้าก็เขาไปตั้งปุ๊บคนอื่นมาตั้งได้อีกน่ะมันมีความรู้สึกจะได้หรอตรงจุดนั้นท่อก็ มันเขาแบ่งแยกก็ นั่นเนาะแบบว่าวันหน้าชนชั้นกะ ตอนแรกๆนี่คือมุมมองนี่คือบัจใจอย่างก็มองเฮาเป็นแบบว่าคนกับคนเลย จะดูถูกจะว่าสังคมที่ว่าของเฮานี่คือยุค80 90ยุคที่ว่าเอดกำลังคล้ายๆอย่างก็ว่าอย่างก็เข้ามาแล้วก็มีทางรักษาแล้วก็ตายกันแบบว่าคนเหมือนกับบัจใจคนเลย แล้วก็เขาก็กลับมาว่านี่กระเทยแบบเป็นกระเทยเนี่ยถึงอีกระเทยเนี่ยเขาต้องตีตาละว่าเขานี่มั่วเขานี่คือเอวในคำมาคืนสัมซอนขี้ยาขี้ลักขี้จกใช่กับอู้ที่ว่าอย่างก็อู้ดีเปิ่นแล้วก็หลอกลวงหลอกอย่างหลายๆอย่างจอนตีว่าอย่างก็มีกฎในหมู่บ้านที่ว่าอย่างก็คือเป็นประชุมจะท่านเขาจะเข้าไปนั่งฟังอย่างเดียวจะมีแบบนี้แบบว่าคล้ายๆกับว่าเสียงอย่างเดียวทั้งสิ้นคนอยังเฮานี่พบนี่คือแต่ใครรับฟังกับเสียงจะยกมือก็บอกยกมือต่ออันเนาะ แล้วไปแต่ว่าได้นะก็ ได้บอกกินเนี่ยแล้วก็แน่บะป้อกันน้ำมันรถบะป้อไก่อย่างมันกำปฏิไปไหนกับเครื่องดื่มเนาะนมแล้วขนมเนาะซื้อข้าวซื้ออย่างฮอกลับไปเห็นเนาะสปะ แต่ก็คิดบวกเอาเนี่ยทนพระเจ้าเนาะดีกว่าเฮานั่งหายใจอยู่บ้านบ่ได้มันมีประโยชน์อย่างเสี่ยงไปหั่นเนาะเอาตามโจงก็เฮาซื้อลอตเตอรี่หั่นแล้วได้แล้วบางทีเราไปตรงนี้ตั้งถูกมันก็ได้ป่าแล้วตั้งถูกเขาก็บ่ต้องท่อมันเนาะแล้วมันได้ป่าเก็บหอยเก็บอย่างพ่องเก็บผักกับหมูหิมน้ำเนี่ยเอามาเอา จริงๆนะมาข้างท่อมาข้างเงยแต่ก็ดีละมันได้ไปขี้ข้าไข่นะก็เลยหาปลาหาอย่างอีโยตลอดถ้าตัวเลาะไปปลาไปเนี่ยร่ำได้ผ่องนี่ถึงจะได้ผ่องอีกยังได้ไปอยู่ กูวันตีน้องไปหาของปลาที่ไปเอาข้าวกล้วยเอาตองเนี่ย ถ้าเราเตรียมเป็นเขตอุทยานแห่งชาติซึ่งมันก็ยังคุมเครืออยู่เนาะว่ามันเปิ่นจะฮือหาได้100%หรือไม่100%เลยแต่ตีน้องก็ยังต้องทำอยู่ก็เพราะว่าน้องจะไปทำงานในเวียงมาได้
บางคนมันกระถามมันยังไปยังในเวียงกับโดยติดข้อเวลาบางตีไปกับเนี้ย9 ชั่วโมง12 ชั่วโมงอย่างเราต้องได้ดูแลแม่ซึ่งเป็นผู้ป่วยติดบ้านถ้าบ้านไหนนะเจ้าเปิ่นมีลูกเป็นผู้ชายหรืออาจจะเป็นผู้หญิงเพศกำเนิดอีเนาะปุ๊บเปิ่นได้ทำงานปุ๊บแล้วลูกกระเทยก็ทำงานเหมือนกันแล้วพอดีพ่อแม่เปิ่นอาจจะสูงวัยเนาะเจ้าแล้วก็อาจจะล่มหรือว่าอาจจะมาค้นกับพิการนี่นะเจ้าหรือว่ามีโรคเรื้อรังที่ว่าต้องได้ดูแลต่อเนื่องอย่างส่วนมากช่อยตัวเลือกของเปิ่นอะเต่าที่หันมาในหมู่เปื่อนเนาะเจ้าก็จะเป็นลูกที่เป็นกระเทยเนาะเจ้าพ่อแม่เปิ่นจะยกให้ลูกที่เป็นกระเทยมึงเนี่ยไปพอปอกกับแม่เด้อเดี๋ยวกูเนี่ยจะทรงสตางค์ให้เอาอย่าเจ้าลูกกระเทยเนี่ยเปิ่นอาจจะมามีทายาทเนาะเจ้าอาจจะมามีคู่ที่เปิ่นจะต้องได้ดูแลอาจจะมามีลูกที่เปิ่นต้องได้ดูแลแต่ในลูกที่เปิ่นเป็นเพศกำเนิดชายหรือหญิงน่ะเปิ่นอาจจะมีภาระของครอบครัวเปิ่นอย่างในจะแฟนเปิ่นอีกนะเจ้าสามีหรือว่าภรรยาแล้วก็ลูกอีกนะเจ้าก็เลยต้องเป็นภาระของลูกกระเทยซึ่งสามารถสละได้เนาะเจ้าเพราะว่าเปิ่นมาได้มีภาระที่แบบว่าเป็นห่วงก้องคออย่างนะเจ้าเนี่ยเขาก็เลยต้องมาหาของปลาทำอันเท่ากับจีมีกินอีกเลยแต่มันอยากเป็นงานอิสระตีเขาจะใจเวลากี่ชั่วโมงติดในการหาก็ได้ฉะนั้นเขาก็ยังต้องหาอยู่ทั้งที่มันหัวมันเสี่ยงแล้วก็ยังมาได้มีนโยบายที่มันชัดเจนอีกเลย ผัวสิ่งหลายก็ทิ้งสิ่งสร้างเหตุพายพางเกิดต่างแย่งกงผีนางดงผีปกกะลงตะตรงคงหลอกหลอนกวนควีตะกินบอดีเมื่อยไข้ปวดหอน ของพอบอหันต้วยตันละตอนหัวเดือดร้อน ที่ลุนจะไปนับใดนับไปนับบุกนับบุญระวังจะไปลื่นกุนละเนอ